นลินทร์ใช่คุณจริงๆใช่ไหมคะทรายไม่ได้ฝันไปใช่ไหมคะผมกลับมาแล้วทรายทรายคิดแล้วค่ะว่าคุณต้องไม่ตาย ยังไงคุณก็ต้องกลับมา